รวยครับ FC สาวร้ายเพชรบ้านแพงครับวันนี้เรามาสร้างบทสารด้วยกันครับคือผู้ชายคนแรกที่ให้กำลังใจอยู่บ่มีอายบ่ฮู้สิเป็นจังใดอายคือผู้ชายคนแรกที่ทำให้เอาในหัวใจยังห่างไกลหัวใจ
มา